มาทดสอบตะเกียงไอด้า214ครับ คุณปู่ที่หลับไหลมานาน ทิศก๊อฟเป็นคนปั้นครับดวงนี้ รอชมแสงครับผมรั่วก็ลงรั่วไหม รั่วไม่น่ารั่วนะ น้ำมันมันร่วงออก น้ำมันมันร่วงออกนี่ไส้น่าจะแตกป่ะ ตัวลงอีกไหมพอรั่วนี่ รั่วป่ะครับ นี่100รั่วลิ้นลม ด้วยนี่เลยกระบอก หึ กระบอก ใช่ไหม อืม แต่เห็นแสงไงเนาะแต่รั่ว รั่วกระบอกสูบนี่เลย อ๋อ แต่แสงมาอยู่นะพี่ ไม่น่ารั่วนะพี่ รั่วลงแล้ว ต้องรันระบบ